วันนี้เรามาทะเลร้อนแดดสวยจุงเลยหนูมาถ่ายดิบางคนเขาขี่วินเตอร์ถ่ายวิดีโอวิดีโอเหรอคะเรามาเที่ยวที่ไหนคุ้มวิมานวันนี้เราไปเที่ยวคุมวิมานค่ะเห็นทะเลไหมคะทะเลนู่นทะเลทะเล